สวัสดีครับผมเดียนะครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเพราะว่ามีเมาส์ตัวใหม่จากแรมซูมาแนะนำครับแรมซูอินคาครับเป็นเมาส์ที่เพิ่งเข้าไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็มีจุดเด่นคือเขาจะมีรูปทรงที่ค่อนข้างแตกต่างกับเมาส์ทั่วไปในตลาดสรุปง่ายๆนะครับเมาส์ตัวเนี้ยมันจะมีความคล้ายกับ Zowie ZA13 ซึ่งเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างแปลกผมขอเรียกรูปทรงนี้ว่าเป็นรูปทรงหน้าต่ำท้ายโด่งมากๆนะครับซึ่งรูปทรงประมาณเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกับเมาส์ทั่วไปในตลาดคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเบื่อเมาส์รูปทรงเดิมๆเบื่อทรงสมมาตรเดิมๆเบื่อทรงมือขวาเดิมๆเบื่อทรงหน้าต่ำท้ายโด่งเดิมๆคิดว่าตัวนี้มีความแตกต่างครับแล้วก็อยากจะให้ดูคลิปนี้ก่อนมีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับขอเชิญพบกับรีวิวแรมซูอินคาครับคือแรมซูเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ชอบนำชื่อของอารยธรรมต่างๆมาตั้งเป็นชื่อรุ่นเมาส์นะครับทั้งแอตแลนติสทั้งมายาทั้งอินคาก็เหมือนกันเป็นชื่อของอารยธรรมนะครับก็จะได้เรื่องของความขลังได้เรื่องของสตอรี่อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้ครับอย่างที่บอกมันมีรูปทรงที่จะพูดว่าโคลน ZA13 ได้ไหมผมขอตอบว่าไม่ได้แล้วกันเพราะว่ามันมีบางส่วนที่ถ้าเกิดจับจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่ามันมีความแตกต่างกันคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับโอเคไปดูของในกล่องกันก่อนแรมซูก็ยังเป็นแบรนด์ที่เท่เหมือนเดิมนะครับโดยแพ็กเกจของเขามีรูปแบบที่เท่มากนี่เปิดมาก็จะเจอกับตัวเมาส์ครับตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่2สีนะครับคือขาวกับดำนะครับนี่แกะกล่องออกมาเขาจะยังไม่ได้ติดฟีดมาให้นะครับอันนี้เราต้องมาติดฟีดเอาเองนะครับแล้วก็จะมีตัวรับครับนี่ครับเป็นตัวรับพื้นเรทที่ 8,000 ครับเขียนเลยครับ 8K polling นะครับของในกล่องที่ให้มาก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับมีทั้งสายเคเบิลครับเป็นสายถักครับบวก A2C นะครับแล้วก็จะเป็นฟีดเมาส์ครับฟีดเมาส์2ชุดนะครับซึ่งเหมือนกันนะครับไม่ได้มีความแตกต่างกันสำหรับ2ชุดนี้ครับกริปเทปครับทางด้านบนแล้วก็ด้านข้างตัวเมาส์รู้สึกว่ามีความเหนียวพอสมควร texture ไม่ได้สากนะครับ texture มีความเนียนๆนิดนึงแต่จับแล้วรู้สึกเหนียวครับแล้วก็คู่มือการใช้งานอีก1เล่มครับผมข้อดีของการที่ติดฟีดเมาส์เองนะครับก็เผื่อบางคนอยากจะเปลี่ยนเป็นฟีดดอทครับก็จะได้ไม่ต้องเสียฟีดเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีส่วนข้อเสียก็คือเราต้องมานั่งติดเองนี่แหละแล้วก็แรมซูเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่มีจุดเด่นคือเรื่องของฟีดเมาส์เขาจะมีฟีดจุดๆเล็กๆข้างเซนเซอร์ตรงนี้นะคือสังเกตจากรุ่นก่อนๆนะเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าผมมีความรู้สึกว่าฟีดเมาส์มีการเปลี่ยนแปลงนะดูมันจะไม่เหมือนฟีดตัวเดิมของรุ่นทอนนะครับแล้วก็มีความลื่นพอสมควรเลยฟีดตัวนี้ดีว่ะเนี่ยเพื่อนๆดูอันนี้แผ่นรองเมาส์ของผมเป็นสายคอนโทรลนะครับแสดงว่าฟีดตัวนี้มีความลื่นสูงมากดีอ่ะชอบครับชอบแล้วก็ดีไซน์มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับจากรุ่นเก่ารุ่นทอนนะครับก็จะเป็นพื้นมีรูใช่ไหมหรือว่าเป็นมายา X ก็จะเป็นพื้นมีรูเหมือนกันสำหรับน้ำหนักครับติดฟีดเมาส์หนักอยู่ที่ประมาณ44 กรัมถือว่าเบามากๆเลยเพราะว่าตัวเมาส์ดูจะไม่ใช่เมาส์เล็กนะครับเป็นเมาส์ที่มีไซส์สำหรับผมถือว่าใหญ่นะแล้วก็44 กรัมผมถือว่าโอเคมากๆผ่านเลยครับข้อนี้แล้วก็น้ำหนัก44 กรัมผมถือว่าเบานะทั้งที่ตัวเมาส์มันไม่ได้มีรูนะครับลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดมันมีรูมันจะลดน้ำหนักอีกเท่าไหร่นะแน่นอนครับแรมซูกับไซร็อกเนี่ยเขาเป็นแบรนด์เครือกันนะครับตัวนี้อินคาตัวนี้ V8 จากไซร็อกนะครับเพื่อนๆลองดูพื้นด้านล่างนะครับสังเกตว่าจะมีงานออกแบบที่คล้ายๆกันเลยในเรื่องของสวิตช์เปิดปิดนะครับเป็นสวิตช์แบบโยกเหมือนกันแล้วก็ปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับเป็นแบบกลมๆเหมือนกันสังเกตว่าแทบจะถอดแบบกันมาเลยนะครับแล้วก็แบรนด์แรมซูครับนำเข้าโดยร้าน Big Penguin นะครับตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนะครับเขามีเมาส์มีแผ่นรองเมาส์เพียบเลยนะครับทั้งของแรมซูทั้งของไซร็อกนะครับซึ่งผมจะมีรีวิวด้วยนะก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองจับตัวจริงครับซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะลองจับนะเพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างแตกต่างในตลาดเหมือนกันคือ Big Penguin เขามีหน้าร้านแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปลองเมาส์อินคาตัวนี้ได้เลยไปลองจับดูก่อนว่าเข้ามือเราไหมถึงจะเสียตังค์ซื้อผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งดีมากก็ผมรีวิวหน้าร้านของ Big Penguin ไว้แล้วนะครับยังไงลองไปดูแล้วกันว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็ข้างในร้านเขามีอะไรบ้างครับสิ่งสำคัญในคลิปนี้คือเรื่องของรูปทรงของตัวเมาส์นะครับเพราะว่าสเปคต่างๆผมบอกเลยว่ามันเหมือนกับแรมซูตัวก่อนๆนะครับทั้งเซนเซอร์ทั้งสวิตช์เป็นออมรอนออปติคอลมันคล้ายๆกันเลยนะครับแต่มันจะแตกต่างกันเรื่องของรูปทรงซึ่งอินคาจะมีรูปทรงที่ผมคิดว่าเรียกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันเขามีการนำรูปทรงของ ZA13 มาดีไซน์เป็นเมาส์ตัวนี้แต่ถ้าถามว่ามันโคลน 100% ไหมผมขอตอบว่ามันไม่โคลน 100% อาจจะโคลนสัก 95% แล้วกันมันมีความคล้ายกันระดับนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดจับจริงๆผมรู้สึกว่า2ตัวนี้มีความแตกต่างกันนิดๆนะครับอาจจะแยกไม่ออกแต่มันต่างกันแน่นอนขอมาพูดถึงรูปทรงก่อนตัวเนี้ยผมขอเรียกมันว่าเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งมากๆนะครับซึ่ง
เพื่อนๆสังเกตภาพนี้เลยนะครับด้านหน้าต่ำแล้วก็ด้านท้ายโด่งพอเวลาด้านท้ายโด่งนะครับส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีการสัมผัสกับอุ้งมือเรามากๆเลยเวลาเราจับซึ่งเมาส์ตัวนี้นะครับทางแรมซูเขา recommend ไว้เลยว่ามันเหมาะกับการจับแบบคอกริปเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราจับแบบคอกริปเราจะทำมือเป็นกรงเล็บใช่ไหมแล้วพอเวลาสวมไปสัดส่วนต่างๆค่อนข้างมีความพอดีแล้วก็มีความเข้ามือพอสมควรนะครับจุดเด่นของเมาส์ทรงนี้คือตรงกลางมันจะแคบนะครับตรงกลางจะแคบแล้วก็ส่วนท้ายจะบานออกนะครับซึ่งเหมาะกับการจับแบบคอกริปมากๆแล้วก็ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งมากๆคือส่วนบริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีความสูงจะมีความนูนโด่งกว่าทรงหน้าต่ำท้ายโด่งทั่วไปผมขอเปรียบเทียบกับทรงหน้าต่ำท้ายโด่งทั่วไปจากตัวนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นอินคานะครับเส้นสีฟ้ากับPulsar X2 เส้นสีชมพูนะครับสังเกตว่าอินคาเนี่ยจะมีจุดสูงสุดของตัวเมาส์นะครับอยู่ส่วนท้ายของตัวเมาส์เลยนะครับแล้วก็มันจะแนบกับอุ้งมือเรามากเพราะว่ามันจะมีความสูงนะครับแล้วก็ความกว้างสังเกตเลยว่าเส้นสีฟ้านะครับจะมีความแคบกว่าเส้นสีชมพูนะครับตัว X2 เนี่ยมันเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งที่ตรงกลางไม่แคบแต่อินคาตัวนี้ตรงกลางแคบอันนี้คือความแตกต่างกันนะครับโดยรวมแล้วนะครับผมรู้สึกว่าอินคาเนี่ยมันเป็นรูปทรงที่เราอาจจะเจอไม่บ่อยเท่าที่ผมจำได้นะในตลาดมันไม่ค่อยมีรูปทรงนี้เท่าไหร่ถ้ามีก็คือเนี่ยครับ Suiza A13 นอกนั้นก็ไม่มีตัวไหนที่คล้ายๆตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันเป็นรูปทรงที่แปลกไหมก็อาจจะตอบได้นะครับเพราะว่าคนทั่วไปเขาไม่ทำกันแบรนด์อื่นๆไม่ทำกันยกเว้น2แบรนด์นี้ครับจากข้อมูลของ Elochef นะครับสังเกตว่า Inca กับ ZA13 มันมีตัวเลขที่เหมือนกันเลยมันมีระนาบเส้นที่แทบจะเป็นระนาบเดียวกันเลยแต่ผมบอกเลยว่ามันมีความต่างกันเล็กๆผมมีความรู้สึกว่าInca เนี่ยส่วนตรงเนี้ยส่วนด้านท้ายของตรงเนี้ยตรงที่ผมชี้นิ้วตรงเนี้ยครับมันจะมีความลาดลงนะครับมันจะมีความลาดลงเวลาเราจับแบบคอเกรฟเวลาทาบมือไปผมรู้สึกว่านิ้วของผมมันมีการสัมผัสกับส่วนท้ายของตัวเมาส์ได้ดีนะครับแต่ ZA13 ผมรู้สึกว่าบริเวณตรงเนี้ยครับมันจะมีความชันมันจะมีความตัดลงไปเลยเวลาผมทาบนิ้วลงไปส่วนบริเวณนิ้วของผมตรงนี้มันอาจจะไม่ได้สัมผัสตัวเมาส์เท่าไหร่สองสิ่งนี้ครับมันอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆที่อาจจะแยกไม่ออกนะครับแต่ถ้าเกิดจับจริงๆผมรู้สึกว่าแยกออกแต่ถ้าถามว่ามันมีความต่างจนทำให้การเล่นแตกต่างกันไหมผมบอกเลยว่าไม่สองตัวนี้การจับเหมือนกันผลลัพธ์ในการเล่นเหมือนกันนะครับถือว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับต่างกันสุดๆเลยคือเรื่องของน้ำหนักนะครับสองตัวนี้มีน้ำหนักที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับระหว่าง40 กรัมกับ65 กรัมแล้วก็ผมรู้สึกว่าบริเวณสวิตช์คลิกนะครับส่วนบริเวณข้างหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าอินคาจะมีความแคบกว่านะครับแล้วก็ ZA13 จะมีความกว้างกว่ารู้สึกว่า ZA13 เวลาวางนิ้วคลิกรู้สึกสบายกว่าตรงนี้จะมีความแคบไปนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเว้าเท่าไหร่ ZA13 ผมรู้สึกว่ามันมีความเว้ามีความล็อกนิ้วมากกว่านะผมมีความรู้สึกเล็กๆนะครับว่าเจ้า Zyrox V8 เนี่ยมันก็เป็นเหมือนอินคาย่อส่วนตัวนี้ครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมากๆเหมือนกันแต่เป็นไซส์เล็กนะครับตัวนี้เป็นไซส์เล็กตัวนี้เมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมากๆแต่เป็นไซส์ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนมือใหญ่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะจับอินคาได้ถนัดกว่าแล้วก็ V8 เป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากแต่พอมาเจออินคารู้สึกว่าเต็มไม้เต็มมือผมมากกว่าเพราะว่า V8 มันเล็กแล้วก็อินคามันเป็นเมาส์สำหรับคนมือใหญ่แล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่าส่วนสเปคภายในครับก็เหมือนกับแรมซูทั่วไปนะครับเซนเซอร์เป็น3950 IPS 750นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 20-80 ชั่วโมงถ้าเกิดใช้คูลิ่งเรท 8,000 น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ20ชั่วโมงนะครับคูลิ่งเรท 1,000 ก็น่าจะประมาณ80ชั่วโมงแล้วก็สวิตช์เป็น Omron Optical นะครับฟังเสียงนิดนึงเหมือนเดิมครับ Omron Optical เป็นสุดยอดสวิตช์ในยุคนี้เหมือนกันนะครับมีความดิดเด้งแล้วก็ใช้แรงในการกดไม่เยอะนะครับกดปุ๊บเด้งปั๊บกดปุ๊บเด้งปั๊บเลยครับแรมซูครับรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บครับเข้าไปที่เว็บของเขาครับ lamsu.com แล้วเลือกที่เมาส์ตรงนี้นะครับกดเลยตอนนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วนะครับก็จะเข้ามาได้เลยก็เป็นการเซตมาโครนะครับการเลือกโปรไฟล์แล้วก็การตั้งค่าปุ่มต่างๆ motion sync high speed mode ผมปิด motion sync ดีกว่าไม่ค่อยชอบเปิดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ debug ไม่ต้องไปเซตนะครับเพราะว่าเป็น switch optical แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ DPI สูงสุด 30,000 ครับเราก็ใช้ที่800เนอะ cooling rate ค่าจากโรงงานที่ 1,000 นะครับผมเซตที่ 8,000 เดี๋ยวมาเทสกัน Deep Audit 10 ครับ 0.712 ผมก็เซตที่1แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการประหยัดพลังงานหน้าตาประมาณนี้เลยยังคงเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวไปเทส polling rate กัน polling rate 8,000 ครับ 8,000 แล้วผมคิดว่าเป็น 8,000 แท้ด้วยซ้ำเพราะว่าตัว Dongle 8K เขาค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเขาก็จะมีแผงวงจรอะไรข้างในซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวรับเล็กๆที่เราเคยเจอกันเนอะแล้วเขาบอกว่ามันเป็น 8,000 อันนั้นผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พาร์ทสุดท้ายครับขอเล่าความรู้สึกในการใช้งานครับผมใช้งานเมาส์ตัวนี้มาระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเทสหลายเกมเหมือนกัน
ผมรู้สึกอย่างนี้ครับเมาส์ตัวนี้ผมจะพูดคล้ายๆกับ Swiss A13 แล้วกันมันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างอันตรายมันไม่ใช่ทุกคนที่เวลามาจับแล้วจะรู้สึกดีเลยรู้สึกเข้ามือเลยผมไม่คิดอย่างนั้นมันเป็นรูปทรงที่เสี่ยงอ่ะคือถ้าคนชอบก็คือชอบถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะลองเลยอ่ะผมคิดว่าอาจจะต้องเผื่อใจไปนิดนึงเพราะว่ามันแตกต่างกับตัวอื่นๆในตลาดเหมือนกันเพื่อนๆจะไม่เคยเจอรูปทรงนี้หรอกอันนี้ผมพูดเลยมันเป็นทรงหน้าต่ำไทโดมากๆจะมีความคล้ายกับ V8 ในเชฟที่ใหญ่ขึ้นถ้าเกิดใครเคยใช้ V8 มาก่อนแล้วรู้สึกว่ามันเล็กผมคิดว่าอินคาคือคำตอบนะครับแล้วก็2ตัวนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันผมขอเล่าอย่างนี้แล้วกันอินคาเบากว่าสวิตดีกว่านะครับแล้วก็การตั้งค่าผ่านเว็บนะครับส่วน ZA13 นะครับหนักกว่าสวิตเป็น Mechanical แล้วก็สามารถตั้งค่าใต้ตัวเมาส์ได้เลยแล้วก็มีเรื่องของตัวรับส่งสัญญาณที่ดูดีกว่า2ตัวนี้คล้ายๆกันในเรื่องของรูปทรงแต่ข้างในมันแตกต่างกันพอสมควรนะครับตัวนี้เบากว่าตัวนี้หนักกว่าตัวนี้สวิตช์ออปติคอลตัวนี้สวิตช์เมคานิคอลตัวนี้ตั้งค่าผ่านเว็บตัวนี้ตั้งค่าใต้ตัวเมาส์ตัวนี้มีการส่งสัญญาณที่ดีกว่าก็สิ่งนี้ครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเลือกเองนะครับผมแค่แนะนำเป็นแนวทางคร่าวๆแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนอันบ็อกนะครับฟีดเมาส์ตัวนี้โคตรดีนะครับเป็นฟีดที่ลื่นเหมือนกันแล้วก็เลมซูเป็นแบรนด์ที่ให้อะไรมาเยอะแยะเลยให้ฟีดสำรองให้กริปเทปมาด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างของตัวเมาส์อันนี้เซอร์ไพรส์ผมพอสมควรเพราะว่าเขาไม่เจาะรูแล้วซึ่งจะแตกต่างกับเลมซูตัวอื่นๆเลมซูตัวอื่นจะมีการเจาะรูพอสมควรตัวนี้ไม่เจาะรูซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเขาเจาะรูเนี่ยมันก็อาจจะเมาส์เบากว่านี้อีกนะอันนี้น่าสนเหมือนกันก็เป็นตัวแรกเลยมั้งที่ไม่เจาะรูนะครับเพราะว่าเลมซูตัวอื่นเจาะรูหมดเลยก่อนปิดคลิปผมมีคำแนะนำสั้นๆนะครับว่าทำไมเราควรจะใช้อินคาตัวนี้1คือถ้าเกิดเพื่อนๆเบื่อรูปทรงเดิมๆนะครับผมคิดว่ารูปทรงตัวนี้เป็นรูปทรงที่น่าลองเหมือนกันมันมีความแตกต่างกับรูปทรงอื่นๆในตลาดแน่นอนข้อ2ครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่จับแบบคอกริปเมาส์ตัวนี้เหมาะกับเพื่อนๆมากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจับแบบปาล์มกริปผมก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพื่อนๆลองทำมือประมาณเนี้ยแล้วเพื่อนๆลองวางไว้กับแผ่นรองเมาส์มือของเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นทรงประมาณเนี้ยนะครับซึ่งเวลาเราทาบตัวอินคาลงไปผมรู้สึกว่ามันพอดีเป๊ะเลยผมรู้สึกว่าพอใช้อินคาเนี่ยมันจะทำให้มือของเรามีความเป็นธรรมชาติพอเป็นธรรมชาติมันก็จะไม่เกิดอาการเมื่อยเมาส์ตัวนี้ผมใช้นานๆแล้วผมไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะครับข้อ3ครับพอไม่รู้สึกเมื่อยเนี่ยมันเลยทำให้เวลาผมเล็งเป้ามันควบคุมได้ง่ายมันเราสามารถยกเมาส์ได้ง่ายผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้เราจะมีการยกเมาส์เวลาสะบัดเมาส์เวลาตวัดเมาส์อ่ะผมรู้สึกว่าตัวนี้ทำได้ง่ายมากมือของเรามันจะมีความแบบเข้ามือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันต้องมาจับเองถึงจะรู้แต่ขอบอกงี้แล้วกันเมาส์ตัวนี้มันมีการยกที่ง่ายมีการสะบัดเมาส์ที่ง่ายมีการคุมเป้าที่ง่ายมีการหยุดเมาส์ที่ง่ายรู้สึกอย่างนั้นนะครับมันเป็นทรงที่พูดง่ายๆคือสบายแล้วกันพอเวลาเราสบายเนี่ยมือของเรามันก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นรู้สึกอย่างนั้นนะโดยรวมครับเป็นรูปทรงที่ผมอยากให้ลองนะครับแล้วก็แน่นอนครับบีเพนกวินนำเข้ามาขายแล้วนะครับรับประกันศูนย์ไทยด้วยแล้วก็พร้อมส่งแล้วตอนนี้นะครับถ้าเกิดใช้โค้ดเนี่ยเท่าที่ผมดูตอนนี้อยู่ที่ 4,000 ต้นๆเลยถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะจับตัวจริงครับหน้าร้าน Big Penguin ครับโครงการที่59 Westgate นะครับไปลองรูปทรงนี้กันได้ครับน่าสนใจครับเพื่อนๆยังไงลองไปช้อปปิ้งดูแล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ผมแค่แนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงนะครับมันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ถ้าเกิดได้ลองผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรูปทรงที่จับสบายแล้วก็อาจจะทำให้การเล่นของเราดีขึ้นครับอย่าลืมครับสเปคมันพอๆกันแหละในยุคนี้ครับในปี 2025 เมาส์ทุกตัวสเปคมันไล่ๆกันแล้วแหละมันแตกต่างกันเรื่องของรูปทรงแล้วก็การนำเสนอของแบรนด์ต่างๆนะครับแล้วโซเอ็นคาเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากให้ลองครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ